สวัสดีค่ะวันนี้ลิจะมาทำปืนที่ยิงได้จริงๆไม่ได้ยิงจริงๆแบบนั้นดาใช้หนังกระติกยิงแบบนี้หน้าตาแบบนี้มาเราไปดูอุปกรณ์กันเลยเราต้องใช้กระดาษสีขาว3 แผ่นกระดาษ4 แผ่น1กรรไกรหนังกระติก2 อันสกอตเทปกับปืนกาวแรกเราจะมาม้วนกระดาษขาวม้วนแนวยาวเอาวางกระดาษแนวตั้งแล้วม้วนเอาที่เราม้วนเอาไว้สีขาวมาติดด้วยกันข้างๆกับแบบนี้สีก็ได้ที่เราจะใช้เสร็จแล้วเราจะเอาที่เราม้วนเอาไว้สีส้มมาตัดครึ่งแล้วเราก็จะเอามาม้วนเหมือนกันมาติดสกอตเทปเสร็จแล้วเราจะเอากระดาษขาวอีกแผ่นมาม้วนเป็นเล็กๆแบบนี้ก็จะเหมือนก็แบบมันก็จะยาวหน่อยนะแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาตัดตรงหนึ่งประมาณเท่านี้มาตอนนี้ปืนกาวร้อนแล้วเราก็จะเอา2 อันนี้มาติดแบบนี้นะแล้วเราก็มารอมันแห้งตอนรอแบบนี้พับครึ่งเนี้ยมาแห้งแล้วงั้นก็จะดูแบบนี้เราก็จะมาเอาที่เราม้วนเล็กๆมาก่อนอันนี้มาเสียบระหว่างตีนะนี่นะแล้วเราก็จะเอาหนังกระติกมาม้วนแบบนี้
แบบนี้นะแล้วก็ม้วนเอาไว้แบบนี้เสร็จแล้วเราจะมาเอาที่เราจะเอา เดี๋ยวเราก็จะเอาปืนกาวมาติดให้มันติดแบบนี้นะนี่เราก็จะได้แบบนี้แล้วมาต่อไปจะเสร็จแล้วนะต่อไปเราจะเอาที่ม้วนมันมาตัดพับครึ่งนี่ใส่กาวแบบนี้แล้วเราก็จะมาสีนี่แน่นแล้วเราก็จะลองได้เอาหนังกระติกมาเสียบตรงนี้อุ้ยแล้วก็ดึงไปตรงนี้นะแบบนี้ว้าลาแล้ววันนี้เราเสร็จกับวันนี้แล้วนะเราได้ทำปืนกระดาษไว้เจอกันตอนในวิดีโอหน้านะ